จากตอนที่1ที่ผ่านมาในถอดรหัสลับพลังพุทธคุณในพระเครื่องวิทยาศาสตร์ vs สายมูช่วงสุดท้ายของเนื้อหาเราได้พูดถึงผลงานทางวิชาการของดร.เออร์วิน ลาสโลเกี่ยวกับการเชื่อมต่อกับสนามอาคาชิกซึ่งเป็นสนามข้อมูลพื้นฐานของจักรวาลเทียบได้กับพุทธภาวะหรือแหล่งที่มาแห่งพุทธคุณอันบริสุทธิ์และตอนที่2นี้เรายังอยู่กับข้อมูลที่น่าสนใจของดร.เออร์วิน ลาสโลกันต่อครับการสวดมนต์และการอธิษฐานจิตเพื่อการปลุกเสกพระเครื่องของพระเกจิอาจารย์ก็คือกระบวนการส่งเจตจำนงที่เปี่ยมด้วยเมตตาซึ่งเป็นแก่นของพุทธคุณเข้าไปประทับข้อมูลที่ดีงามและเป็นมงคลลงบนสนามพลังงานของวัตถุนั้นๆแม้งานทางวิชาการของเขาไม่ได้กล่าวถึงพระเครื่องหรือเครื่องรางของขลังไว้โดยตรงแต่ได้วางหลักการที่สามารถนำมาประยุกต์เพื่ออธิบายปรากฏการณ์นี้ได้อย่างสมเหตุสมผลทางวิทยาศาสตร์สนามอาคาชิกคือหน่วยความจำของจักรวาลสนามอาคาชิกทำหน้าที่เหมือนฮาร์ดดิสก์ของจักรวาลบันทึกข้อมูลทุกอย่างไว้ในรูปแบบของโฮโลแกรมควอนตัมซึ่งหมายความว่าข้อมูลทั้งหมดจะถูกบันทึกซ้อนทับกันและสามารถเข้าถึงได้จากทุกส่วนของสนามในกระบวนการปลุกเสกพระเกจิอาจารย์ผู้มีสมาธิแก่กล้าจะตั้งเจตจำนงอันแน่วแน่และเปี่ยมด้วยเมตตาธรรมเจตจำนงนี้จะสร้างสนามพลังสร้างสรรค์ที่มีความเข้มข้นสูงแล้วประทับรูปแบบข้อมูลหรือความทรงจำที่ดีงามนั้นลงบนโครงสร้างทางกายภาพของพระเครื่องในระดับควอนตัมพระเครื่องจึงไม่ได้กักเก็บพลังงานในความหมายของพลังงานไฟฟ้าหรือความร้อนแต่เป็นการบันทึกข้อมูลหรือรูปแบบการสั่นสะเทือนที่เป็นมงคลไว้เมื่อบุคคลนำพระเครื่องมาพกพาติดตัวสนามพลังงานของบุคคลนั้นจะเกิดควอนตัมเรโซแนนซ์หรือการสั่นพ้องกับข้อมูลที่ถูกประทับไว้ในพระเครื่องทำให้เกิดการเหนี่ยวนำคุณสมบัติตามที่พระเกจิอาจารย์ได้อธิษฐานจิตไว้เช่นเมตตามหานิยมหรือแคล้วคลาดปลอดภัยและเพื่อไปให้สุดขอบของความเป็นไปได้เราต้องพูดถึงนักฟิสิกส์ทฤษฎีอีกท่านหนึ่งคือเดวิดโบมผู้เคยร่วมงานกับไอน์สไตน์โบมเสนอทฤษฎี Implicate and Explicate Order เขาเปรียบเทียบว่าจักรวาลที่เราเห็นและสัมผัสได้นี้เป็นเพียงระลอกคลื่นบนผิวหน้าของมหาสมุทรที่ลึกสุดอย่างถึงที่เรียกว่า Implicate Order ซึ่งเป็นมิติที่ทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งหมดในทฤษฎีนี้จิตของผู้ที่ฝึกสมาธิมาอย่างล้ำลึกสามารถเข้าถึงสภาวะที่สงบนิ่งและเชื่อมต่อกับ Implicate Order นี้ได้เมื่อประกอบกับแนวคิดของดร.อมิต กอสวามีที่ว่าจิตคือผู้สร้างการสวดมนต์หรือการอธิษฐานจิตของผู้ทรงศีลจึงไม่ใช่แค่การขอพรแต่คือการกระทำการในระดับของ Implicate Order คือการเข้าไปจัดเรียงพิมพ์เขียวแห่งความเป็นจริงแล้วปล่อยให้มันคลี่ตัวออกมาปรากฏในโลกทางกายภาพที่เราเห็นนี่คือมุมมองทางฟิสิกส์ที่อธิบายว่าจิตอาจเป็นโปรแกรมเมอร์ของจักรวาลก็เป็นได้กำแพงที่มองไม่เห็นทำไมวิทยาศาสตร์กระแสหลักจึงไม่ยอมรับแน่นอนว่าเมื่อฟังมาถึงตรงนี้หลายท่านที่อยู่ในสายมูแท้ๆคงสงสัยว่าถ้ามันมีหลักการมาสนับสนุนขนาดนี้ทำไมมันถึงยังอยู่นอกสารระบบของวิทยาศาสตร์กระแสหลักเราจึงจำเป็นต้องเข้าใจปรัชญาของวิทยาศาสตร์ให้ถ่องแท้ครับ 1. ปัญหาเรื่องการทำซ้ำลองนึกภาพการพยายามอบขนมปังที่อร่อยที่สุดในโลกต่อให้เรามีสูตรเดียวกันเป๊ะแต่ฝีมือหรือสัมผัสของเชฟแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันผลลัพธ์ย่อมต่างกันทีนี้ลองจินตนาการว่าส่วนผสมที่สำคัญที่สุดคือความบริสุทธิ์แห่งจิตของพระแต่ละรูปซึ่งเป็นสิ่งที่แปรผันและเป็นอัตวิสัยอย่างยิ่งมันจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างสภาวะควบคุมมาตรฐานเพื่อทำการทดลองให้ได้ผลเหมือนเดิมทุกครั้ง2. ปัญหาเรื่องการพิสูจน์ว่าผิดคาร์ล ป๊อปเปอร์นักปรัชญาวิทยาศาสตร์กล่าวว่าทฤษฎีจะเป็นวิทยาศาสตร์ได้ต้องเสี่ยงที่จะถูกพิสูจน์ว่าผิดแต่ปรากฏการณ์ทางความเชื่อนั้นมักมีกลไกป้องกันตัวเองเช่นถ้าวัตถุมงคลไม่ทำงานก็เป็นเพราะกรรมของผู้ใช้หรือความศรัทธาไม่พอสิ่งนี้สร้างวงจรปิดทางตรรกะที่ไม่มีทางพิสูจน์ได้เลยว่าทฤษฎีตั้งต้นนั้นผิดซึ่งขัดกับหลักการพื้นฐานของวิทยาศาสตร์3. ปัญหาเรื่องการควบคุมตัวแปร
การทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่รัดกุมที่สุดคือ Double Blind Study หรือการทดลองที่ทั้งผู้รับและผู้ให้ไม่รู้ว่าอันไหนคือของจริงอันไหนคือยาหลอกแต่ในการปลุกเสกเราจะสร้างพระเครื่องยาหลอกได้อย่างไรผู้ปลุกเสกย่อมรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่และเจตนาที่ส่งออกไปย่อมแตกต่างกันจิตสำนึกของผู้ทดลองได้เข้ามาเป็นตัวแปรที่ควบคุมไม่ได้เสียเองทำให้การทดลองปนเปื้อนตั้งแต่เริ่มต้น 4. ปัญหาเรื่องมีดโกนของออกแคมหลักการนี้บอกให้เราเลือกคำอธิบายที่เรียบง่ายที่สุดที่ยังคงอธิบายปรากฏการณ์ได้ครบถ้วนเมื่อคนคนหนึ่งรู้สึกดีขึ้นจากการแขวนพระวิทยาศาสตร์มี2 ทางเลือก 1. คือยอมรับว่ามีพลังงานพุทธคุณชนิดใหม่ที่ยังตรวจไม่พบซึ่งจะพลิกโฉมหน้ากฎทางฟิสิกส์ทั้งหมด 2. คืออธิบายด้วยปรากฏการณ์ยาหลอกซึ่งเป็นกลไกทางสมองที่พิสูจน์แล้วและไม่ต้องสร้างกฎใหม่วิทยาศาสตร์จะเลือกทางที่ 2 เสมอเพราะมันเรียบง่ายและเพียงพอนี่อาจไม่ใช่สงครามระหว่างถูกกับผิดแต่เป็นเรื่องของ2 ภาษาที่พยายามอธิบายภูเขาลูกเดียวกันวิทยาศาสตร์ใช้ภาษาคณิตศาสตร์เพื่อวัดความสูงและความกว้างของภูเขาส่วนจิตวิญญาณใช้ภาษาแห่งประสบการณ์เพื่อบรรยายความงามและความรู้สึกเมื่อได้ไปยืนอยู่บนยอดเขานั่นเองคำตอบสุดท้ายอาจไม่ได้ที่อยู่ที่การพยายามพิสูจน์ว่าใครถูกใครผิดเพราะสิ่งสำคัญที่สุดของพลังแห่งพุทธคุณนั้นไม่ได้อยู่ที่วัตถุมงคลหรือวัตถุศักดิ์สิทธิ์ใดๆเลยแต่อยู่ที่จิตใจและจิตวิญญาณของเราเองเราทุกคนไม่จำเป็นต้องไขว่คว้าหาวัตถุศักดิ์สิทธิ์จากภายนอกเพราะเราสามารถสร้างพลังอันประเสริฐนี้ขึ้นมาได้ด้วยตนเองเราพึงต้องปฏิบัติตามทางแห่งธรรมะซึ่งเป็นสัจธรรมหลักสากลของมวลมนุษย์นั่นคือการฝึกฝนให้ตนเองมีสติมีปัญญามีความเมตตาและมีความบริสุทธิ์ทางใจและหากจะพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักหนึ่งอย่างก็จงพึ่งพาพลังงานแห่งพุทธคุณที่เกิดจากจิตอันดีงามของเราเองเพราะนั่นคือพลังที่แท้จริงและยั่งยืนที่สุดที่จะนำพาชีวิตเราไปสู่ความสงบสุขและความสว่างได้อย่างแน่นอนครับโปรดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากฮิสโตโซนครับ